ความคิดผมนะ อารีน่าสนใจ เพราะอารีมันตอกซอกซอยไง ผมว่าสุวรรณภูมิโคตรน่าเล่นเลย มันโล่ง เรื่องตรงไหน หน้าแอร์พอร์ตเลย ทางขึ้นด้วย คุณคิดดูดิ แลมที่เราโค้งไปอ่ะ ทั้งทางอ่ะ แล้วมันอยู่ข้างบน เออ ลมเย็น ทางตรงแบบวิวดี โอเค ไม่งโคตรเพอร์เฟกเลย ไม่เล่นในรันเวย์เนาะ ไม่อันนั้นเข้าใจเขาห้ามเข้า อยู่ข้างนอก เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบที่ญี่ปุ่นชอบไปแข่งรถกันอะวังกันอะ เพราะว่าทางมันเป็นเหมือนเนี่ยอะสมมุติเรามาจากมอเตอร์เวย์เราวนขึ้นนี้ฮะเริ่มตั้งแต่โค้งนี้เลย ยาวไปถึงสุวรรณภูมิเลยนะ แล้วโค้งเข้าไปส่งคนตรงนั้นฮะแล้วมันมีวนออกมาอีกทีฮะแล้วเราจะวนกลับมานี่ก็ได้อะนั่นอะเส้นวนเนี่ยโคตรดี เก็บเงินได้ไหม เก็บได้ 500 1,000ผมไปอะ คุ้ม น่าสนใจเยาวราชได้ไหม หนูเยอะ จริง ใช่ผมไปเล่นอยู่